ใครๆก็เข้าครัวสวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไอศครีมที่สำหรับคนทานเจกันค่ะนอกจากไอศครีมที่เป็นซอเบต์หรือว่าเป็นแนวกะทิแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำเป็นไอศครีมนมถั่วเหลืองกันค่ะเอาไปให้เพื่อนๆเลือกทานนะคะไม่ว่าคนจะทานเจไม่ทานเจก็ทำได้เหมือนกันสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมากเลยค่ะเตรียมส่วนผสมง่ายแล้วก็เป็นสูตรที่ไม่ใช้ไข่ค่ะทำให้ขั้นตอนในการทำไม่ยุ่งยากอะไรค่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วมาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะส่วนผสมของเมนูนะคะก็จะมีนมถั่วเหลืองค่ะอัลมอนด์สไลซ์น้ำตาลทรายค่ะกลูโคสเกลือค่ะแล้วก็วานิลลาเอ็กซ์แทรคนะคะค่ะส่วนผสมครบแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับไอศกรีมนมถั่วเหลืองนะคะก็อันนี้เราจะแบ่งนมถั่วเหลืองนะคะมาส่วนหนึ่งค่ะไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะสักประมาณถ้ากะก็ประมาณ200 ถึง 300 มิลลิลิตรหรือเพื่อนๆกะเอานะคะอันนี้เราต้องการแบ่งมาอุ่นบนเตาเพื่อแค่ละลายน้ำตาลทรายกลูโคสแล้วก็เกลือค่ะก็เดี๋ยวรอเจ้าตัวนี้ร้อนนะคะแล้วก็มาใส่พวกน้ำตาลทรายลงไปละลายกันค่ะนมถั่วเหลืองเราเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายกันใส่หมดเลยค่ะแล้วก็กลูโคสค่ะแล้วก็เกลือนะคะเกลือใส่นิดหน่อยพอนะคะให้มีรสเค็มติดนิดเดียวพอแล้วคนให้ละลายนะคะเดี๋ยวพอคนละลายก็จะใช้ได้นะคะเราก็จะเอาส่วนผสมเนี้ยเทกลับไปในส่วนผสมนมถั่วเหลืองที่เหลือกันค่ะอร่อยนิดนึงค่ะก็จะเห็นว่ามันละลายดีแล้วเราสังเกตได้นะคะว่าจะไม่มีน้ำตาลทรายเป็นเม็ดๆติดอยู่บนกระชอนเขาเรียกอะไรที่คนของเรานะคะก็เอาเนี้ยค่ะเทกับนมถั่วเหลืองกันค่ะเสร็จแล้วก็ใส่วานิลลาเอ็กซ์แทรคที่เหลือนะคะคนให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วค่ะไอศครีมนมถั่วเหลืองของเรานะคะที่เสร็จแล้วนะคะก็เอามาเทใส่ภาชนะของเรากันค่ะก็เพื่อนๆลองเลือกเป็นภาชนะพวกทัพเปอร์แวร์ปิดฝาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าส่วนผสมตัวนี้ค่ะไปเข้าช่องแช่แข็งกันก็เข้าประมาณทุกครึ่งชั่วโมงนะคะออกมาคนสักทีหนึ่งค่ะเป็นทำตัวเองให้เหมือนเครื่องทำไอศครีมอะค่ะเครื่องทำไอศครีมเนี่ยมันจะปั่นในขณะที่เพิ่มอุณหภูมิให้เย็นขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อเอาลมเข้าไปแต่ว่าเราไม่มีเครื่องเราก็ทำที่บ้านโดยการเอาเข้าช่องแช่แข็งให้มันเย็นแล้วทุกครึ่งชั่วโมงก็ออกมาคนค่ะการคนของเราเนี่ยแหละเหมือนการเติมลมเข้าไปในไอศครีมนะคะทำให้มันค่อยๆฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกครึ่งชั่วโมงออกมาทีนึงเข้าช่องแช่แข็งใหม่แล้วออกมาอีกทีนึงนะคะทำไปสักประมาณโดยปกติอะค่ะประมาณ 6-7 ชั่วโมงมันจะแข็งตัวดีแต่อันนี้เราจะใส่มิกอินกันนะคะเป็นมิกอินอัลมอนด์สไลซ์เดี๋ยวสักประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงมันน่าจะเริ่มเซ็ตตัวแต่ยังไม่ได้แข็งมากขั้นตอนนั้นเราจะเอามาใส่มิกอินกันนะคะเดี๋ยวแช่แข็งให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะมาดูกันค่ะตัวไอศครีมนมถั่วเหลืองของเราผ่านไปสักประมาณ5 ชั่วโมงนะคะตัวนี้เริ่มเซ็ตตัวนะคะเริ่มแข็งตัวดีแล้วก็ตัวส่วนผสมนมถั่วเหลืองค่ะจะเห็นว่าเรามีใส่วานิลลาเอ็กซ์แทรคนะคะตัวนี้จะช่วยในการลดจุดเยือกแข็งนะคะของตัวส่วนผสมเราเพราะว่าอย่างถ้าเราเอาน้ำเต้าหู้ไปแช่ช่องแช่แข็งปกติจะเห็นเลยว่าน้ำเต้าหู้มันจะแข็งเป๊กเลยใช่ไหมคะพวกน้ำตาลหรือว่าพวกวานิลลาเอ็กซ์แทรคนี่แหละมันเป็นส่วนผสมที่ช่วยในการทำให้ส่วนผสมเหลวๆของเราเนี่ยไม่แข็งตัวที่อุณหภูมิ0 องศานะคะมันจะไปแข็งที่อุณหภูมิติดลบเยอะๆเนี่ยทำให้เวลาเราเอามาทำเป็นไอศครีมมันจะไม่แข็งตัวเกินไปนะคะก็ในขั้นตอนนี้ค่ะเราจะมาใส่มิกอินกันมิกอินเราก็คือเจ้าอัลมอนด์สไลซ์นี่แหละใส่หมดเลยแล้วก็คนให้ทั่วๆค่ะอันนี้น่าจะแช่แข็งไปนิดนึงนะคะแต่ว่ามันยังคนได้อยู่ก็โอเคแต่จะเห็นว่าตัวส่วนผสมตัวนี้มันจะไม่ได้เนียนเท่ารสที่เป็นนมนะคะเพราะว่าไขมันไม่ได้เยอะเท่าทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่ได้แบบห่วงเรื่องความอ้วนอะไรมากค่ะอยากให้เนียนขึ้นอาจจะดัดแปลงโดยการถ้าส่วนผสมหาง่ายหน่อยอาจจะใส่พวกเนยขาวก็ได้นะคะ
แต่อันนั้นต้องต้มให้มันละลายนิดนึงเนาะก็ใส่ไปได้ค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะถึง2ช้อนโต๊ะก็ได้มันจะช่วยให้เนียนขึ้นค่ะเพราะมีน้ำหนักมีไขมันอยู่ในนี้หรือบางคนแต่นั้นมันจะไม่กลายเป็นซอเบต์ละเพราะว่าซอเบต์คือไขมัน0%นะคะมันจะเรียกว่าเชอร์เบตหรือถ้าใครไม่ห่วงเรื่องว่ามันเป็นเจไหมอะค่ะก็จะใส่เป็นพวกไข่ขาวก็ได้อันนั้นก็ช่วยเหมือนกันแต่อันนี้ก็จะเป็นออกแนวใสๆอะค่ะคนกินเจสุขภาพนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวอันนี้คนเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเข้าช่องแช่แข็งอีกสักประมาณ1 ชั่วโมงดูก่อนให้มันเซ็ตตัวนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะมาค่ะมาดูกันว่าไอศครีมนมถั่วเหลืองของเราเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะตอนนี้แข็งตัวดีแล้วนะคะเสร็จตัวดีผ่านไปอีกประมาณ1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะก็อันนี้ไอศครีมนมถั่วเหลืองของเรานะคะมีกินเป็นแอลมอนด์สไลด์ค่ะสำหรับอัตราส่วนและวิธีทำนะคะติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ